สวัสดีครับผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ Lamborghini Huracan นะครับสุดหล่อคันนี้นะฮะนอกใจท่อนอกนะครับมาครบท่อ Euro Art Exhaust นะฮะคัสตอมพิเศษไทเทเนียมฟูนะฮะคันนี้ขอเสียงแบบโหดกว่าดุกว่าสวยงามกว่านะครับอันนี้ผมประกอบไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวมีรูปทีเซอร์นะตอนที่กำลังทำนะฮะส่วนนี้ก็คือตอนที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับแน่ด้านหลังก็จะเห็นโชว์ความเป็นไทเทเนียมนะครับซึ่งมีความโหดร้ายนะฮะดุดันสีสันนะฮะสวยงามแล้วก็เสียงเนี่ยไม่ต้องพูดเลยนะฮะโหดมากๆนะครับเดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงนะครับ